ครับก็วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่ทางคุณเดบบี้นะครับได้ให้ผมมาแชร์ประสบการณ์นะครับจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนตรงนี้เองเนี่ยนะครับก็คงต้องออกตัวไว้ก่อนว่าในเรื่องของความรู้หรือว่าในเรื่องของวิชาการเนี่ยคงจะไม่ได้มีนะครับแล้วก็ไม่ได้ทราบในรายละเอียดอะไรมากนักเพียงแต่ว่าเป็นผู้ปฏิบัติก็คือเป็นคุณพ่อของน้องนะครับซึ่งมีปัญหาทางด้านของออทิสติกนะครับทางด้านของการคอมมูนิเคชันนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยขออนุญาตเล่านิดนึงนะครับก็คือว่าต้องขอแปลนิดนึงนะคะจะได้รับค่ะ so so can you post this first? I'm sorry about the technical นี่ปิดก่อนเลยค่ะ the projector cover it yeah okay เอาปิดsoคุณเล็ก said that he is not an expert, so very kind, and he doesn't know a lot academically about neurofeedback. But for himself, he's the person who experienced it through his daughter's experience. She is on the his son. I'm sorry. He has a son and a daughter. So his son experience. So his son is on the spectrum, on the autism spectrum, and he has experienced neurofeedback and could see good results. นะครับก็ก่อนอื่นผมคงต้องแนะนำนะครับคุณแม่ก็คือคุณแม่ยุ้ยนะครับเป็นคุณแม่ของน้องทั้งสองคนThe mom นะคะคุณยุ้ยนะคะ is the mother of the two kids. ครับก็คือเราคงทราบอยู่แล้วว่าเด็กออทิสติกเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะต้องการความใกล้ชิดแล้วก็ดูแลเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราสองคนนะคุณพ่อและคุณแม่เนี่ยก็จะช่วยกันดูแลน้องมาตลอดนะครับ Children with autism of course need close supervision and need caring parents. So both of them have been very caring and they're very close to their children, especially the one with the communication issue. ตอนนี้เนี่ยผมมีลูกอยู่2คนนะครับก็คือคนโตเป็นผู้ชายตอนนี้อายุ16ปีเป็นออทิซึมนะครับแล้วก็คนเล็กนะครับเป็นผู้หญิงอายุ15ปีเป็นเด็กปกติ So they have two kids. The older one is 16 years old. He has autism, and the second one is a girl, so she's 15 years old, and she is typical. ตอนนี้เด็กน้องทั้งสองคนเนี่ยเรียนอยู่โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงหาเสนีม.3 ทั้งคู่ They are both in year 9 in Badindesha School, which is a public school. น้องทั้งสองคนเนี่ยในเรื่องของการเรียนนะครับก็คือเรียนกับเด็กปกตินะถึงแม้ว่าน้องคนโตจะเป็นออทิซึมแต่ก็เรียนกับเด็กปกติแล้วก็ในห้องเนี่ยนะครับน้องก็เป็นขวัญใจของห้อง So both of them are in an inclusive environment. So even though the elder one has autism, he's still in the inclusive classroom, and he's very much loved by his friends. คือจริงๆเลยจะเล่านิดหนึ่งก็คือว่าในส่วนของตัว Neurofeedback เนี่ยเราเพิ่งรู้จักเมื่อประมาณ3ปีที่ผ่านมาครับตอนนั้นน้องเข้าม.1ครับก็รู้จัก Neurofeedback โดยเป็นเภสัชกรที่เราไปซื้อยาให้กับน้องโดยตลอดเวลาเนี่ยเขาก็แนะนำมา So they came to know about neurofeedback when his son was in grade 7, and he went to buy the usual medication for him at the pharmacies, and the pharmacist recommended neurofeedback to them. ตอนแรกเนี่ยน้องไปหาหมอนะครับที่โรงพยาบาลพระมงกุฎแล้วก็น้องจะต้องกินยาเพื่อที่จะสงบอารมณ์เพราะว่าน้องเนี่ยจะอารมณ์ร้ายแล้วก็ค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองค่อนข้างสูงมาก So they had to give him medication because he goes and see doctors at Pramukut hospitals, and his main issue is about the controlling of his impulse and emotions, and so it's kind of a bit aggressive when he has emotional flare-up. So that's why they have to give him medication.
น้องจะมีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเวลานั่งเรียนถ้าเกิดสมมติอยากเรียนก็จะเรียนถ้าไม่อยากเรียนก็จะไปอยู่หลังห้องก็จะมีของเล่นส่วนตัวก็จะไปเล่นอยู่คนเดียวไม่ค่อยสนใจถ้าเกิดใครขัดใจก็จะมีอารมณ์นะครับค่อนข้างรุนแรงทั้งร้องทั้งทำร้ายคนอื่น So he has his little world, he's in the world of his own. He would study when he wants to. If he doesn't want to study, he would go to the back of the room, the classroom, and he has his toys that he can play with. And if anybody doesn't please him or allow him to have his way, then he throws tantrums, and sometimes he attacks the person as well. แล้วก็ทุกวันตอนเช้าเนี่ยน้องจะต้องมียาที่จำได้ก็คือจะมีริสเปอร์ดอลแล้วก็มีโปรแซกที่น้องจะต้องทานนะครับทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นริทารินด้วย So these are the usual medication that they take. So it's Prozac, Ritalin, and Risperdal. ก็คือยาพวกนี้จะเป็นยาที่ไปควบคุมอารมณ์เหมือนกับไปกดประสาทให้น้องเนี่ยอารมณ์เย็นลงซึ่งโดยความรู้สึกของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็คือไม่อยากให้น้องได้ยาพวกนี้เยอะเพราะว่ามันจะมีผลกับน้อง So these are all in the family of antidepressant and antipsychotic medication. So the parents didn't feel very good giving medication to the kid, to the son. So they try not to. They don't want to. It's not something that they're happy to do. เราก็หลังจากที่ทราบเรื่องของ Neurofeedback นะครับเราก็พาน้องเนี่ยนะครับก็คือน้องผู้ชายก่อนนะครับก็พาไปพบเดบบี้แล้วก็ดร.กวนที่บ้านของเดบบี้ตอนนั้นอยู่แถวรามอินทราเราก็ทำการทดสอบโดยการเทสดูก่อนว่าน้องควรจะ develop อะไรบ้างแล้วก็ติดปัญหาอะไรบ้างนะครับซึ่งผลออกมาก็ค่อนข้างที่จะบอกว่ายังไงดีครับต้องพัฒนาทุกอย่าง So first, when they heard about neurofeedback, so they took the son. So they took Nong Gao to Kun Debbie's residence in Ramintra and then had an assessment. And the result was, of course, in every aspect, he needs assistance or intervention. ก็เลยตกลงกันว่าถ้างั้นเนี่ยเราจะเริ่ม develop ก็คือเริ่มพัฒนาน้องแก้วก่อนนะครับโดยเซสชันแรกถ้าจำไม่ผิดก็คือเรื่องของการที่ทำให้เย็นลงนะครับไม่ให้อารมณ์ร้อนแล้วก็เริ่มให้อยู่ในระเบียบนะครับนั่นคือสิ่งแรกที่เราตั้งใจจะพัฒนาน้องแก้ว So the priority of the developmental program for Gao is to first calm him down and then get him organized. แล้วสิ่งที่เราเจอก็คือเป็นอะไรที่ถ้าพูดไปแล้วคือเป็นสิ่งที่ประหลาดใจนะครับเพราะว่าเพียงแค่ถ้าจำไม่ผิดก็คือครั้งที่4เท่านั้นเองนะครับน้องแก้วเปลี่ยนไปจากที่เคยอารมณ์ยุกยิกยุกยิกยุกยิกก็นั่งนิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เริ่มที่จะมองหานะครับเดิมเนี่ยน้องจะชอบทานพวกไส้กรอกนะครับมันฝรั่งเรเป๊ปซี่นะครับช็อกโกแลตซึ่ง นั่นคือสแตนดาร์ดของเด็กออทิสติกนะครับแล้วจะให้อย่างอื่นก็จะไม่ทานนะครับจะไม่สนใจอาหารอย่างอื่นเลยนะครับแต่ว่าพอหลังจากครั้งที่4ครั้งที่5เนี่ยนะครับน้องเริ่มมองหาว่าคนอื่นก็ทานอะไรกันแล้วก็ขอลองทานด้วย So after the fourth session, what parents found was very surprising for them because usually Gao doesn't just sit still, and all he eats would be lay, cola, soda, chocolate, anything, sausage. And so those are the diet that he's very used to, and of course, as we know, it's not as healthy. So I think another thing is that because these are very high in taste, you can taste it very obviously. So children with autism, sometimes their sensory is under the acceptance of under. Yeah, it's most salty, sweet, so they're very, very intense taste. Yeah. So after 4 sessions? Then after 4 sessions, then he looked for other things that other people are consuming and not the usual that he likes.
พูดเหมือนกับว่าลักษณะเหมือนกับเขาเริ่มสนใจคนอื่นมากขึ้นจากหลังที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่สนใจเขาจะเอาอะไรเขาก็จะได้นะครับเขาต้องเอาให้ได้แต่ว่าพอหลังจาก4 ครั้งเนี่ยเขาเริ่มสนใจคนอื่นมากขึ้นนะว่ามีอะไรมากขึ้นหลังจากนั้นเนี่ยประมาณ10 ครั้งนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเวลาเราโยนแต่ก่อนเนี่ยเวลาเราโยนลูกบอลให้เขาเนี่ยนะครับเขาจะไม่สามารถรับได้เพราะว่าตาเขาจะไม่มองเราแต่พอหลังจาก10 ครั้งไปแล้วเนี่ยเราโยนลูกบอลไปเขาเริ่มรับได้เขาเริ่มมองเขาเริ่มที่จะมี intention กับเพื่อนก็คือเริ่มไปเล่นฟุตบอลกับเพื่อนนะครับเริ่มไปวิ่งในสนามอย่างน้อยๆเตะไม่ทันก็วิ่งไล่ตามฟุตบอลเลยที่ผ่านมาพอเพื่อนเล่นฟุตบอลเขาจะนั่งเฉย So after the fourth session, what he wants to say is that he has more interest in the people around him. So he wants to know what other people do, which is very rare. A lot of children on the spectrum, they have no joint attention or attention for things that's going around them. And then after the 10th session, he used to, when they play catching ball, of course the eye-hand coordination and the joint attention was not there. So after the 10th session, parents observed that he has more joint attention. He can catch balls when somebody is throwing balls to him. And then he started running in the football field with his friends, his peers, even though he's not involved in playing football yet. But, you know, being there with them and being aware of what they are doing on the field was a big progress for him after the 10th session. And Dr. Kwong will tell us what they do in the session, right? Yes. Yes. Okay, that's great. หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็ดูพัฒนาการของน้องแก้วมาเรื่อยๆในช่วงนั้นเองเนี่ยเราก็คือนอกจาก Neurofeedback แล้วเนี่ยเราก็พาลูกไปเข้าตัวออกซิเจนด้วยนะครับออกซิเจนตัวเขาเรียกอะไรไฮเปอร์บาริกนะพาลูกไปเข้าไฮเปอร์บาริกด้วยนะครับเพื่อที่จะเหมือนกับลองดูว่าทั้งสองทางพัฒนาสมองในต่างมีไปด้วยคู่กันนะครับ So parallel to neurofeedback, they also take Gao to hyperbaric chamber and have the oxygen intake. แล้วก็ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยนะครับเราก็ลดยานะครับทั้งตัวลิทาลีนนิสโตดอลโปรแซกทั้งหมดลดค่อยๆลดลงมาจากที่เคยกิน2 เม็ดก็อาจจะเหลือเม็ดเดียวนะครับเคยกิน2 เวลาก็เหลือเวลาเดียวแล้วก็ดูอาการของน้องว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็พาไปหาคุณหมอที่ประจำที่พระมงกุฎนะครับไปชี้ให้ดูแล้วหมอก็เป็นคนอนุญาตให้ลดยาลงไปเรื่อยๆ So what happened is that they started to reduce the medication intake. All of them, all three, Risperdal, Ritalin, and Prozac. Instead of having twice a day and 2 tablets, then they started to reducing it to 1 tablet and then once a day only. And then after that, they took out to his regular doctor to see him, and the doctor ordered as well the weaning of the medication. แล้วก็หลังจากนั้นมาเนี่ยนะครับเราก็สังเกตโปรเกรสมาเรื่อยๆก็มีการเทส assessment กันแล้วก็มีการส่งผลเนี่ยไปให้ดร.กวนดูในสิงคโปร์นะครับแล้วก็คุยกันว่าจะพัฒนาอย่างไรก็คุยกับเคนจิว่าหลังจากตรงนี้น้องเริ่มมี attention กับคนแล้วน่าจะพัฒนาในเรื่องของการพูดนะครับก็เลยเข้าสู่เซสชั่นของการพูดก็คือ develop ในการพูดของน้องแก้ว So after that, I sent the progress report to Dr. Kwan in Singapore, and then so you know just to see how the improvement's going, and then also they move on to the next step, which is the communication after dealing with the calmness and attention. That's already done. So Kenji helped with the communication sessions. ก็เริ่ม develop ในเรื่องของการพูดนะครับในช่วง develop ของการพูดเนี่ยก็เป็นจังหวะเดียวกับที่น้องแก้วติดเกมนะครับติดเกมติดการ์ตูนดูเกมดูการ์ตูนมาก So while they're starting the program on communication and speech, it happened to be the same time that Gao is taking interest in games and video games, and so he's pretty addicted to it. ก็ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือน้องแก้วพูดขึ้นเยอะมากนะครับพูดแบบไม่หยุดเลยทีนี้นะครับแต่ก่อนไม่พูดตอนนี้พูดไม่หยุดเลยแต่ว่าภาษาที่พูดคือตามไปในเกมกับตามไปในการ์ตูนในทีวี So Gao developed his speech, and he's been very talkative, but the language he's using
is very much resembling the language you hear over the video games. แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็เลยมาปรึกษาคุณเดบบี้นะครับว่าเราจะทำยังไงดีตอนนี้แก้วติดเกมมากไม่สนใจเลยจะเรียนจะอะไรก็นะครับไม่ยอมหยุดไม่สนใจก็คือจะเล่นเกมเอาเกมไปตลอดมีอะไรก็ต้องเกมตลอดคุณเดบบี้ก็เลยบอกว่าที่สิงคโปร์ดร.กวนเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะทำเซสชั่นให้คนเบื่อเกมได้ก็เลยมาเริ่มกับแก้ว So of course the parents came to Kun Debbie and said, now what, he's talking but he's into games and he doesn't do anything else, no studying, nothing, just games. So Kun Debbie said, well, in Singapore, Dr. Kwon was able to have somebody get bored of playing games, so they started sessions like that. ก็เลยเริ่มเซสชั่นตรงนั้นนะครับจากที่ผมนับที่คุณเดบบี้นะครับทำตัวเรื่องเกี่ยวกับเกมเนี่ยนะครับจริงๆผมก็ตอนนั้นช่วงนั้นไม่ได้สนใจเพราะว่าไปสนใจน้องแก้วว่าน้องแก้วพัฒนาขึ้นเยอะนะครับผมว่าหลายๆคนที่มีลูกเป็นออทิสติกเนี่ยนะครับถ้าลูกคนอื่นเนี่ยเขาสอบได้เกรด 4หรือว่าเขาไปสอบติดจุฬาหรืออะไรเงี้ยเราจะมีความสุขแต่ถ้าลูกเป็นออทิสติกเนี่ยนะครับแค่ลูกพูดคำหนึ่งหรือแค่ลูกสามารถที่จะทำอะไรที่แบบเหมือนเด็กปกติขึ้นมาเพียงนิดเดียวเราก็มีความสุขมากแล้วเหมือนยิ่งกว่าถูกหวยอีกนะครับผมก็ไปสนใจตรงนั้นมากกว่าก็คือแก้วเริ่มที่จะเลือกนะครับเริ่มที่จะคิดเริ่มที่จะมองว่าอยากจะไปกับคนนี้อยากจะไม่ไปกับคนนี้อยากจะนอนกับคนนี้อะไรต่างๆ So meanwhile the dad is more interested in the developmental part because as we all know typical children getting good grades in school, doing well in school is something parents are proud of, but as parents of children with special needs, any little development, just tiny bit for us is a big thing to celebrate already. So then he was focusing on Gao choosing things on his own, wanting to go and choose to be with this person, deciding where to sleep tonight in the house with whom, instead of the game part. So the dad was focusing on the many developments that he's now gaining. จนวันหนึ่งเนี่ยนะครับคุณแม่ยุ้ยก็มาบอกว่าที่ลองดูสินะครับว่าตอนนี้แก้วไม่เล่นเกมแล้วแก้วเลิกเกมถึงแม้ว่าจะมีเล่นบ้างแต่น้อยลงไปเยอะมากไม่ร้องหาเกมเหมือนแต่ก่อนนะครับแก้วไปเล่นเกมไหมไม่ครับ So until one day, of course, Kun Yui, the mother, showed remind him, so he bring his attention to the fact that look, our son is not playing games anymore. And he was saying, yes, oh really, he's not playing games, he's not interested in games. Even when prompt asking whether he wants to play the games, he said no. จากที่develop session ตรงนั้นมานะครับมาจนถึงณตอนนี้เนี่ยนะครับก็คือแก้วพัฒนาไปเยอะมากอย่างยาที่เคยกิน2เวลานะครับทั้งเช้าอย่างหรือบางที3เวลาด้วยซ้ำตอนนี้ยังเหลือแค่ตอนเย็นอย่างเดียวอย่างละเม็ดก็คือมีแค่โปรแซนแค่นั้นเอง So now the medication from, as we said at the beginning, full on, whole day, sometimes 3 meals, 2 tablets for each type of medication. Now, Gao is only taking Prozac and Risperdal, and only in the evening 1 tablet each. ตอนนี้สามารถทานสลัดทานเป็ดผัดกะเพราเขียวหวานทานได้หมดเลยครับเผ็ดไม่เผ็ดน้ำพริกปลาทู So his preference for food has expanded to many different kinds of food. แล้วก็ตั้งแต่ม.1 นะครับจนถึงม.3 เทอม 1แก้วไม่เคยเรียนตกสักวิชาเดียว So from grade 7 up to grade 9. Oh no, for grade 9 first half. Gao has always passed in every subject. แล้วก็ last examination the grade is 2.85 เมื่อคราวที่แล้วนะคะเกรดได้ 2.85 แล้วก็ตอนนี้ก็คือ
แต่ก่อนเนี้ยเวลาเจอหน้าพ่อก็คือจะไปเที่ยวทุกวันถ้าเกิดไม่ไปโรงเรียนนะครับก็คือจะไปเที่ยวทุกวันจะไปซื้อของจะไปอะไรตลอดตอนนี้รู้ว่าทุกวันอยู่บ้านไปเรียนหนังสือยกเว้นวันเสาร์เท่านั้นที่จะไปเที่ยวกับพ่อ So usually before, whenever he sees his dad's face, let's go out, let's go shopping, all the time. Doesn't matter which day of the week. But now he knows that during the week we're going to school, and on Saturdays only that is the day that they will go out and explore. ตอนนี้แก้วมีเรียนภาษาญี่ปุ่นนะครับมีเรียนศิลปะแล้วก็มีเรียนเปียโน and piano. แล้วก็ตอนนี้กำลังเข้าคอร์สลดน้ำหนัก And now it's been weight loss program, shedding all the lays. 1 โล 100ครับตอนนี้99 So he's now 99 kilos. Oh, ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ look now. ตอนนี้เหลืออะไรคะ เหลือ97 Oh, 97. Wow, จาก wonderful. จริงๆเริ่มต้นเนี่ยประมาณ105 He was 105 kilograms before this, so they're going through a weight loss program. น้องกล้าวมันดูเรื่องความเชื่อมั่น แล้วก็หลังจากที่แก้วไป develop แล้วก็ได้ผลที่เป็นที่พอใจนะครับ เราก็เลยมองกันว่าน้องคนหนึ่งซึ่งเป็นน้องผู้หญิงเป็นเด็กปกติเนี่ยเราน่าจะdevelop อะไรได้บ้างเพราะจริงๆแล้วน้องกล้าวเนี่ยเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยน้องกล้าวเนี่ยจะต้องดูแลน้องแก้วตลอดเวลาสมัยตอนเรียนประถมเนี่ยเราให้อยู่ห้องเดียวกันเพราะว่าน้องต้องดูแลพี่จริงๆแล้วเนี่ยเราให้พี่เนี่ยเรียน3 ชั้น 1 ปีเพื่อที่จะให้อยู่รุ่นเดียวกันน้อง So the daughter Clau is actually 1 year younger, but they're in the same class because the parents requested that she has to take care of her bigger brother. So she's been taking care of him in school all the time. So they were together most of the time in the same class. ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นกับก้าวก็คือก้าวไม่มีสังคมเพราะว่าก้าวเนี่ยจะต้องคอยดูแลพี่เวลาพี่แต่ก่อนพี่งอแงนะครับครูก็จะไปเรียกน้องก้าวมาเพราะฉะนั้นแทนที่ก้าวจะได้ไปอยู่กับเพื่อนก็ต้องมาคอยดูแลพี่ชายนะครับก็เลย1ก็คือไม่มีสังคม2ก็คือความมั่นใจในตัวเองน้อย So what happened with Clau is that because every time there's a tantrum going, the teacher will call her over to take care of her big brother. So what happened to her is that she doesn't have her own social circle. She doesn't go out and play with friends, so she has to keep an eye on her brother all the time. And secondly, she's losing self-confidence. ก็เลยคุยกันแล้วก็เข้า assessment เหมือนกันนะครับแล้วก็คุยกันเรื่องที่จะ develop ในเรื่องของความมั่นใจแล้วก็การเข้าสู่สังคมให้กับน้องก้าว So they talked and then they had an assessment. So Clau is on the way to her program in developing confidence and getting her back into the social situation. ซึ่งสิ่งที่ได้ก็คือน้องก้าวมีเพื่อนมากขึ้นแล้วก็เป็นคนที่ร่าเริงมากขึ้น So she's livelier and she has more friends after the sessions. แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือที่เรา develop ให้กับก้าวก็คือความมั่นใจในตัวเองในเรื่องของความจำนะครับแล้วก็เรื่องของตัวการคิดแบบเป็นระบบ system thinking. So what was developed was her confidence in memorizing things, remembering things, and also the organization of thoughts. So thinking in systems. ซึ่งทุกตัวที่ develop มาเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นได้ผลค่อนข้างดีเพราะว่าณปัจจุบันนี้น้องก้าวเป็นคนร่าเริงนะครับร่าเริงมากแล้วก็สนุกสนานมีเพื่อนเยอะนะครับแล้วปัจจุบันนี้น้องก้าวนะครับเป็นนักดนตรีนะครับถ้าพูดไปแล้วก็น่าจะอยู่ในขั้นใช้ได้ So right now, Clau is a very lively young girl, and she has lots of friends. So it has been very satisfactory, the result of the sessions. And now she's also developing her love for music, and she's pretty good at it. ซึ่งพอเราอยู่กับลูกนะครับเราก็รู้สึกว่าเขาธรรมดาไม่มีอะไรแปลกจนมาคุยกับคุณเดบบี้บอกว่าก้าวนี่ไม่เหมือนเด็กอื่นนะครับ
ถามว่าทำไมถึงไม่เหมือนเด็กอื่น1 9นะครับเรียนเปียโนเรียนไวโอลินเรียนขิมเรียนฟลุตเรียนซอนะครับเรียนภาษาอังกฤษเรียนภาษาญี่ปุ่น So he spoke to Debbie, and Debbie said Cloud is not very typical. And he said why? Because she studied piano, violins, Thai instruments, two of them, Japanese, and then flute. everything. And like that's a lot. ขิมระนาดดนตรีไทย So some different Thai musical You instruments. don't get a as well. basic instrument. Basic instrument. แล้วก็ Six instruments. เปียโนไวโอลินแล้วก็ฟลุตตอนนี้เนี่ยน้องก้าวกำลังจะสอบเกรด 5 ของ Trinity จาก UK So she's going to take the Trinity test of violin, piano, and flute this year. She's in grade 5. Musical grade ซึ่งมีทั้งหมด Musician's grade. 8 เกรดตอนนี้ก้าวอยู่ขึ้นระดับ 5 จะสอบ So she's like on the way to the 8th level. แล้วก็การเรียนก็อยู่ในระดับ 2.9 So her study at school is around the GPA is around 2.9. เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือคิดว่าในส่วนของตัว Neurofeedback เนี่ยก็เป็นตัวที่เข้ามาช่วยได้หลายๆอย่างเรื่องของความจำเรื่องของอะไรต่างๆ So Kulek finds that neurofeedback has helped their children a lot in memory, in development. ก็คือในเซสชันเราต้องดูว่าเขาอยากได้เซสชันอะไรบ้างนะครับเราต้องช่วยกันสังเกตพ่อกับแม่นะครับช่วยกันดูแล้วปรึกษากันว่าเราอยากจะเดินไปหลอกลูกเราไปทางไหนแล้วก็สามารถปรึกษาได้เพราะว่าจากที่เราทำมาหมดไม่ว่าจะเป็นชีวโมเลกุลไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวออกซิเจนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของยาหรือหมออะไรต่างๆเนี่ยนะครับ Neurofeedback เนี่ยเป็นอะไรที่ develop ได้เร็วที่สุด For them, parents, they both have to team up and try to observe the children, what they needed. And with their experience of biomolecular and all those oxygen chamber and other treatments, they find that for them, neurofeedback was the one that shows the result fastest. แล้วก็อีกอันหนึ่งซึ่งเป็นประสบการณ์ส่วนตัวแล้วไม่อยากให้พ่อแม่ที่มีลูกออทิสติกทำเลยก็คือว่าพาลูกไปเรียนในโรงเรียนเด็กออทิสติก So this is an experience, my personal experience that I would like to share with parents of children with autism. Please don't bring your children into a special needs school. เพราะว่าลูกของคุณจะไปสู่อีกโลกหนึ่งนะครับจะไม่กลับมาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอดทนหน่อยแล้วก็สู้กับมันแล้วให้เขามาเรียนในเด็กปกติดีกว่า So inclusion is more of an appropriate way for the children, and it takes patience, it takes hard work, but it's better for them. นี่คือสิ่งที่เราได้แล้วก็สิ่งที่อยากจะแชร์ให้กับคุณพ่อคุณแม่ทุกคนนะครับหรือว่าผู้ปกครองทุกท่านถ้าเกิดใครมีอยากจะคุยกันโดยตรงหรือว่าอะไรก็สามารถติดต่อคุณเดบบี้มาได้นะครับมีอะไรที่จะปรึกษาหรือว่ามีอะไรที่จะแชร์กันนะครับเรียกว่าแชร์กันดีกว่านะครับเพราะเรามีประสบการณ์ที่คล้ายๆกันนะครับหรือว่าเหมือนกันเรามาแชร์กันก็ติดต่อมาได้เลยดี So he's saying that any parents who want to share or want to talk to him about anything of bringing up children with autism, you can contact Debbie, and then he's very happy to share his experience and maybe exchange viewpoints and to have better understanding of our children. อย่างนี้ต้องเชิญมาเรียนรู้ดูบ่อยๆวันนี้เราก็มีแชร์ริ่งเรื่อยๆขอบคุณมาก เพราะบางคนอาจจะไปเจออะไรที่ดีแล้วก็เอามาแนะนำได้เพราะวันนี้เราต้องแชร์ So this is why and this is why Rainbow Room is here, because we want to be a space where parents can come in, because each of us, we go out, we find a new technique, new treatments that work with our children, but sharing it to other parents is giving, it's helping other people to learn, not through experience, but it can be a very good shortcut for others as well. So thank you so much. Thank you so much.